นี้นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่2แล้วนะคะ เราจะไปเที่ยวกันนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเดี๋ยวเราคอยดูกันค่ะถึงแล้วค่ะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่จันทบุรีนั่นเองสภาพถนนค่อนข้างจะเปียกนิดนึงนะคะเหมือนฝนจะเพิ่งตกไปเลยนะคะคนเยอะมากรถเยอะมากจริงๆอยากเล่นทะเลหรือยังคะเรามาดูสมาชิกของเราค่ะสมาชิกของเราเยอะมากเด็กๆทั่วรถเลยเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะเพื่อที่จะไปที่ตลาดเจริญสุขนะคะเพื่อที่จะไปซื้อของอาหารทะเลสดๆนะคะมารับประทานกันที่ชายทะเลนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูนะว่าที่ตลาดอ่ะเขามีของอะไรสดๆกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอะไรนะเอาไปทำน้ำยำทำยำจีนนี่ขยับเลยอันนี้ยังไม่จ่ายนะคะก็โลเท่าไหร่กระปุกละอันนั้น450แล้วไปเล่นเหนือไป2 จางนัดไปแล้วจะปูให้ดูหน่อยพี่รามขอดูปูหน่อยโอ้ยดีป่ะพอเดี๋ยวอย่าไปเลยเลยตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของนะที่ตลาดเจริญสุขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้อาหารทะเลเยอะแยะมากเลยนะคะเพื่อที่จะไปย่างกันริมทะเลชิลๆกันนะแบบปาร์ตี้กันแบบเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะตอนนี้เราก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะเพื่อที่จะเดินทางไปหาที่พักของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราจะดูกันว่าเราไปพักที่ไหนกันตามไปดูกันเลยตอนนี้นะคะเราก็ขับรถกันไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะใกล้ถึงที่พักกันแล้วนะตอนนี้นะคะจะใกล้ถึงวงเวียนปลาพยูนแล้วนะคะตอนนี้ก็เจอตลาดแล้วนะคะแล้วก็จะมีเซเว่นด้วยนะเซเว่นมีเยอะมากนะคะริมหาดจันทบุรีเนาะนี่ค่ะเราผ่านวงเวียนแล้วนะคะเราเลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะแล้วเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะขับตรงไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะเจอรีสอร์ททะเลสวยนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่พักของเราจะสวยงามแค่ไหนค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะว้าวดีใจมากเลยนะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะที่เสียงเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นหวัดนั่นเองนะคะจ้ะเราก็ไม่เฉลยกันเลยนะคะตอนนี้นะคะเรามาทริปที่จันทบุรีนะคะเราพักที่รีสอร์ทอะไรไม่รู้จำไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวจะไปรีวิวที่พักให้ดูนะคะว่าที่พักเนี่ยเป็นยังไงค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเรามีสระว่ายน้ำแบบนี้สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวไปดูทะเลกันบ้างว่าเป็นยังไงเนาะตอนนี้ดูจากไกลๆสีน้ำทะเลของเราไม่ค่อยน่าเล่นนะคะแล้วก็ทางจันทบุรีนะคะตอนนี้นะคะเขาได้ติดธงแดงไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะเพราะว่าคลื่นแรงมากเนาะดังนั้นเราก็เลยเล่นแต่น้ำฝั่งค่ะสนุกไหมสำหรับกิจกรรมความสนุกของพวกเราก็หมดไปแค่นี้ลาไปก่อนกับ2คนนี้นะคะเดี๋ยวตอนเช้าเราเจอกันใหม่ค่ะฮัลโหลเช้าแล้วนะคะแต่ว่าเช้าวันนี้ได้ยินเสียงฟ้าฝนคึกขนองมากเลยนะคะอยากจะรู้จังเลยว่าชายทะเลของเราอ่ะจะเป็นแบบไหนกันนะสภาพอากาศเป็นอย่างที่เห็นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย